สุขสันต์วันเกิดจ้าปาปีวันนี้กะว่าจะทำเซอร์ไพรส์คุณสามีแต่ก็ไม่วายโดนจับได้นายบอกว่าไม่ต้องเป่าหรอกฉันรู้แล้วไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วไหนๆก็ซื้อมาแล้วเชิญอีพ่อเป่าพอเป็นพิธีก็แล้วกันเนาะแต่บันนิวนะอยากรู้อยากเห็นควาซันซูก็ว่าเปิดแล้วจะเปิดทำไมล่ะอันแน่พอเปิดโอกาสให้พูดหน่อยเนี่ยรัวเลยนะพ่อนะบ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยเกือบลืมไปเลยกล่าวสวัสดีผู้ติดตามทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็เข้าสู่โหมดการทำงานวันแรกหลังจากพักร้อนที่เมืองไทยมา3อาทิตย์แล้วว่าใจหายไหมที่จากเมืองไทยมาเนี่ยก็แอบใจหายเหมือนกันแต่เราก็ต้องกลับมาทำภาระหน้าที่ของเราให้มันถูกต้องอย่างเช่นการฟาดลูกสักโบกดีไหมเนาะอันนี้รอเล่นนะจ๊ะโอ้ยลูกดิฉันไม่อยากไปโรงเรียนจะนอนร้องไห้ชักชักงออยู่บนพื้นก็เกลี้ยกล่อมอยู่นาน2นานจากกว่าคุณหญิงจะเสด็จออกมาจากนอกบ้านเช้านี้นะคะที่เบลเยียมอยู่ที่0องศาโอ้แม่เจ้าหนาวจนคนหัวลุกไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนว่าวันนี้ทำไมมีสไปเดอร์แมนโผล่มาที่โรงเรียนก็เพราะว่าวันนี้ที่โรงเรียนมีการจัดงานกันนะว่าก็เหมือนงานแฟนซีอะไรประมาณนั้นแหละวันนี้ก็เลยเป็นวันพิเศษที่เด็กๆสามารถแต่งตัวอะไรมาโรงเรียนก็ได้เอาแบบว่าเลิศสุดอย่างเช่นวันนี้น้องฟินก็จะเป็นนักมวยนะคะหลังจากส่งซองแสบไปโรงเรียนเสร็จก็แวะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของติดตู้เย็นสักหน่อยจ้าเวลามาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตนะอีแม่ก็จะมีนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งชอบคิดเป็นเงินไทยพอคิดเป็นเงินไทยแล้วอีมาดามตนนี้ก็เกิดอาการจิตตกไม่กล้าซื้อเพราะว่ามันแพงแก แต่ต่างจากตอนอยู่เมืองไทยนั้นคือจะซื้ออะไรไม่เคยคิดที่จะต่อแม่ค้าเลยจนแม่ดิฉันบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อลูกอย่าเพิ่งซื้อร้านอื่นถูกกว่านี้ลูกก่อนจะกลับบ้านก็แวะซื้อกุหลาบให้คุณสามีเนื่องในวันวาเลนไทน์สักหน่อยหวังผลหน่อยเนาะเผื่อว่าคืนนี้จะได้สักดอก2ดอกอันนี้ก็ยอมอยู่ต่างประเทศข้อเสียก็คืออยากกินอะไรก็ต้องทำเองไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเด้อถ้าอยากกินอะไรก็สั่งแก๊ปมากินที่บ้านได้เมื่อก่อนแม่ก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นหรอกไปอยู่มาก็ทำกินเองเป็นเฉยเลยเว้ยและเมนูวันนี้ก็คือไข่พะโล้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 สองแสบชอบกินไข่พะโล้มากเลยจ้าทุกคนเลิกเรียนปุ๊บกินข้าวหมดไป2จานวันนี้น้องฟินก็มีอาการเพลียนิดนึงน่าจะเกิดจากการเจ็ตแลกอะเนาะน้องก็ยังปรับเวลานอนไม่ได้พออาบน้ำเสร็จน้องก็หลับปุ๋ยเลยจ้าเอาดอกไม้ไปให้ป้าปี้วันวาเลนไทน์เลยงานพี่เอมิลี่ก็ฉายเดี่ยวกันเลยแล้วกันเนาะงานนี้เอาดอกไม้ไปให้ป้าปี้เลยลูกโอ้ยเหม็นกลิ่นความรักพ่อลูกคู่นี้มันไส้จังเลย